จันเอ๋ยจันเจ้าขอขึ้นไปขายข้าวแกงบนนั้นได้ไหมคะคือถ้าเกิดว่าใครนะคะยังไม่ได้คิดว่าแบบฉันจะไปทำธุรกิจอะไรบนดวงจันทร์ดีบนดาวอังคารดีดูคลิปนี้ไปเริ่มคิดได้เลยค่ะเพราะว่ามันไม่แน่หรอกนะคะว่าภายในชาตินี้เนี่ยเราอาจจะมีโอกาสได้ย้ายไปอยู่บนดวงจันทร์หรือว่าดาวอังคารก็ได้นะคะเลือกเอาถ้าเงินเราพอก็เลือกได้เพราะว่าตอนนี้2มหาอำนาจยักษ์ใหญ่ในโลกทั้งสหรัฐอเมริกากับจีนเนี่ยดูเหมือนว่าพื้นที่โลกมันจะแคบเกินไปที่เขาจะสู้กันแล้วนะคะเขาก็เลยไปสู้กันบนอวกาศค่ะว่าใครจะสามารถไปตั้งรกรากถิ่นฐานไม่ว่าจะเป็นดวงจันทร์หรือว่าดาวอังคารได้ก่อนกันซึ่งความน่าตื่นเต้นที่ใจทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะก็คือเราจะได้มาอัปเดตกันค่ะว่าเขาทำกันไปถึงไหนแล้วเทคโนโลยีเขาไปถึงไหนแล้วเขาแบบจะไปกันกี่โมงคะคุณนะที่สำคัญคือมันมีการค้นพบลักษณะทางธรรมชาติบนดาวนอกโลกที่มันแบบเหมือนกับโลกใบนี้เลยตรงที่ว่าเฮ้ยลักษณะเนี้ยมนุษย์รุ่นดึกดำบรรพ์เขาใช้ชีวิตรอดมาได้ซึ่งนักวิทยาศาสตร์กำลังจะใช้วิธีเดียวกันกับการค้นพบทางธรรมชาติที่มันแบบเหมือนฝาแฝดกันทำให้มนุษยชาติจะมีโอกาสรอดอยู่ในอวกาศได้ค่ะคลิปนี้เราไปดูกันเลยว่าใครจะทำให้อวกาศเรียกว่าบ้านได้กอดกันสนับสนุนข้อมูลคลิปนี้กันได้ที่ QR Code นี้นะคะหรือว่าสนับสนุนช่อง Sign Money Monster กันได้ง่ายๆแค่กดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์มาคุยกันก็ได้คือเราค้นพบว่า FC เราเป็นคนตลกมาเลยเดี๋ยวเราเล่นด้วยและที่สำคัญนะคะอย่าลืมกด subscribe เอาไว้ให้ด้วยนะคะกดเอาไว้ให้หน่อยสิเผื่อลงคลิปหน้าเราจะได้เจอกันไงดีปะทำไมต้องย้ายออกจากโลกนี้ด้วยพวกเราจำเป็นจะต้องไปสร้างอาณานิคมบนดาวอังคารเพราะว่าโลกของเราใบนี้มีโอกาสที่จะเจอยุคมืดเช่นสงครามโลกครั้งที่3เราจำเป็นจะต้องเก็บต้นกำเนิดเผ่าพันธุ์ของมนุษย์เอาไว้แล้วเอาไปตั้งรกรากที่อื่นก่อนอย่างน้อยก็เป็นระยะเวลาสั้นๆเพื่อที่จะได้เอามนุษยชาติกลับมาบนโลกใบนี้มีชีวิตบนโลกใบนี้ต่อได้แล้วที่มันจำเป็นจะต้องเป็นดาวอังคารนะเพราะว่าดาวอังคารอยู่ไกลจากโลกมากกว่าดวงจันทร์ซึ่งถ้าเกิดโลกมันเกิดตุ้มตามเป็นอะไรมากขึ้นมาเนี่ยถ้าไปแค่ดวงจันทร์มันอาจจะไม่รอดต้องไปให้ถึงดาวอังคารคำพูดทั้งหมดนี้เป็นคำพูดของอีลอน มัสก์ค่ะไปฟัง That there's some probability that we will, particularly if there's a third world war. Then we want to make sure that there's enough of a seed of human civilization somewhere else to bring civilization back and perhaps shorten the length of the dark ages. I think that's why it's important to get a self-sustaining base, ideally on Mars, because Mars is far enough away from Earth. A war on Earth, the Mars base might survive. It's more likely to survive than a moon base. ซึ่งโครงการตั้งอาณานิคมบนดาวอังคารของอีลอน มัสก์เนี่ยนะคะทุกคนรู้ดีอยู่แล้วค่ะมันเป็นเรื่องที่โด่งดังมากมาหลายปีแล้วที่สำคัญเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่ SpaceX ของอีลอน มัสก์หรอกนะคะที่สนใจว่าจะเอามนุษยชาติไปตั้งอาณานิคมบนดาวอังคารประเทศสหรัฐอเมริกาเองก็มีอย่าง NASA เนาะแล้วก็ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์เขาก็สนับสนุนนะกับการที่จะไปตั้งรกรากมนุษย์บนดาวอังคารไปฟังAnd we will pursue our manifest destiny into the stars, launching American astronauts to plant the stars and stripes on the planet Mars. ซึ่งอีลอน มัสก์ค่ะเขาเคยโพสต์ว่า SpaceX เนี่ยจะส่งมนุษย์ขึ้นไปอยู่บนดาวอังคารเลยให้ได้ภายในปี 2029 หรืออย่างน้อย 2031 ก็ไม่ได้สายเกินไปซึ่งมันเป็นเป้าหมายเดียวกันกับ NASA เลยนะคะเพราะว่า NASA ก็ตั้งใจว่าจะส่งมนุษย์ขึ้นไปอยู่บนดาวอังคารให้ได้ภายในปี 2030แล้วล่าสุดนี้เองค่ะก็คือเดือนมีนาคม 2025 ที่ผ่านมานี้นะคะ SpaceX โดยอีลอน มัสก์ก็ออกมาประกาศความคืบหน้าโครงการที่จะส่งมนุษย์ไปอยู่บนดาวอังคารนะคะว่า SpaceX เนี่ยตั้งเป้าแล้วว่าจะทำภารกิจเดินทางไปสู่ดาวอังคารครั้งแรกปีหน้าแล้วนะ 2026 แต่ว่าคราวนี้เนี่ยคือจะส่งยานสำรวจอวกาศขึ้นไปแบบยังไม่มีมนุษย์นะแต่อีลอน มัสก์จะส่งฮิวแมนอยด์ที่เรียกว่า Optimus ขึ้นไปแทนหุ่นยนต์ของ Tesla นั่นแหละขึ้นไปสำรวจดาวอังคารก่อนขึ้นไปแบบนั่งชิลไปหางานทำกันก่อน
แต่คราวนี้เนี่ยคิดว่าเขาน่าจะตั้งใจขนอะไรไปลงในดาวอังคารเยอะพอสมควรเลยนะหรือไม่ก็ตั้งใจที่จะขนอะไรกลับมาที่โลกเยอะพอสมควรเพราะว่า SpaceX เนี่ยจะสร้างยานอวกาศนะที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยสร้างมาเลยคือความยาว123 เมตรยาวมากจ้ะแล้วสหรัฐอเมริกาคืออย่างที่บอกว่าไม่ได้มีแค่ SpaceX ของ Elon Musk เท่านั้นนะคะที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับจะเอามนุษย์ไปอยู่บนดาวอังคารให้ได้ มีองค์กรเอกชนองค์กรไม่แสวงหากำไรอะไรอย่างเงี้ยที่เขาทำเป็นโครงการขึ้นมาเลยแล้วมันแบบดูน่าตื่นเต้นประมาณหนึ่งคือเรียกว่า MDRS นะคะ Mars Desert Research Station มันเป็นทะเลทรายแห่งหนึ่งค่ะที่เขาเอามาจำลองเป็นพื้นที่เหมือนกับใช้ชีวิตอยู่บนดาวอังคารแล้วก็จะมีปฏิบัติภารกิจต่างๆที่เหมือนกับว่าซ้อมให้คนขึ้นไปอยู่บนดาวอังคารใส่ดูตอนแรกก็ยังคิดว่าแบบมันจะเหมือนได้ยังไงวะเพราะว่าโลกก็คือโลกเนาะจะเอาโลกไปเปรียบกับดาวอังคารนี่คือยังไงนะก็เลยลองไปส่องดูอะดาวเทียมพอใช้ดาวเทียมส่องลงไปอันนี้คือพื้นที่ที่เรียกว่า Hanksville ที่รัฐยูทาห์นะคะจะเห็นว่ามันก็เป็นทะเลทรายที่ไม่เหมือนโลกจริงๆนั่นแหละ1คือสวย2ก็คือมันคงเหมือนดาวอังคารละมั้งซึ่งโปรเจกต์นี้นะคะเขาดำเนินการโดยองค์กรไม่แสวงหากำไรชื่อว่า Mars Society Desert Research Station ค่ะซึ่งเขารับโดเนทด้วยนะใครแบบสนใจอยากจะช่วยเหลือให้มนุษยชาติได้ขึ้นไปอยู่บนดาวอังคารได้เร็วๆก็โดเนทบริจาคเขาไปได้เลยซึ่งหนึ่งในโดเนเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดของโครงการนี้คือใครอีลอน มัสก์แน่นอนค่ะคือแบบว่าอีลอน มัสก์ก็ให้เงินบริจาคกับโครงการนี้ไปเยอะมากเลยแต่ถามว่าประชาชนชาวสหรัฐอเมริกาเขาคิดยังไงกับการที่แบบหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะ NASA ซึ่งเป็นของรัฐบาลจะทำภารกิจเพื่อที่จะส่งมนุษย์ขึ้นไปอยู่บนดาวอังคารประชาชนชาวสหรัฐอเมริกาเขาเห็นว่ามันสำคัญไหมจำเป็นหรือเปล่ามีคนทำผลสำรวจออกมานะคะก็จะเห็นว่ามีแค่ 11% เท่านั้นเองค่ะซึ่งแบบมันน้อยมากเลยนะที่เห็นว่าไอโครงการที่จะส่งมนุษย์ไปอยู่บนดาวอังคารให้ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญซึ่งอันดับหนึ่งที่ประชาชนเขาเห็นว่า NASA ควรทำก็คือช่วยดูก่อนว่ามันมีอุกกาบาตมีลูกอะไรไหมจะมาชนโลกช่วยระวังให้หน่อยหรือไม่นะอันดับ2ก็คือ NASA ดู climate change ก่อนไหมล่ะซึ่งนี่ก็คือความก้าวหน้าของสหรัฐอเมริกาที่จะไปดาวอังคารนะคะและแน่นอนมันจะต้องมีคู่แข่งค่ะซึ่งคู่แข่งของสหรัฐอเมริกาที่เรียกว่าสูสีกันได้เลยมันก็ต้องเป็นประเทศจีนใช่ไหมคะสหรัฐอเมริกามีอะไรจีนบอกเธอมีฉันก็ต้องมีด้วยค่ะซึ่งวันที่ 17 เมษายน 2019 นะคะจีนก็เคยเปิดตัวโครงการที่ชื่อว่า China Sea Space Mars Simulation ค่ะอยู่ที่ทะเลทรายโกบิมณฑลกานซูก็ทำเป็นแบบพื้นที่จำลองดาวอังคารแบบการใช้ชีวิตบนดาวอังคารเหมือนที่รัฐยูทาห์เลยซึ่งประเทศจีนค่ะเขามีความตั้งใจนะคะว่าจะขึ้นไปตั้งศูนย์วิจัยบนดาวอังคารแบบถาวรเลยนะปี 2038 ค่ะSpaceX บอกว่าปีหน้าจะบินแล้วนะจ๊ะส่วนจีนบอกว่าจะตั้งแบบเป็นเรื่องเป็นราวให้ได้เลยก็คือปี 2038 แต่ดูแล้วก็เอาจริงๆเป็นไทม์ไลน์ที่ถ้าเทียบกันทางประวัติศาสตร์มันไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นแต่ถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาจะไปดาวอังคารเนี่ยตอนนี้ส่วนตัวนะไซมองว่าสหรัฐอเมริกาดูจะแบบโดดเด่นกว่าในเรื่องของความที่จะไปถึงดาวอังคารก่อนจะไปตั้งรกรากอะไรใดๆได้ก่อนแต่มันก็ยังมีดาวอีกดวงหนึ่งใช่ไหมคะใกล้กว่านั้นอีกก็คือดวงจันทร์ค่ะและถ้าพูดถึงดวงจันทร์เราก็จะต้องนึกถึงเทพเจ้าแห่งดวงจันทร์ของจีนฉางเอ๋อซึ่งโครงการฉางเอ๋อลูน่าโปรแกรมของจีนเนี่ยนะคะก็คือจะไปสร้างอาณานิคมบนดวงจันทร์เหมือนกันแล้วก็ดูมีความเป็นไปได้มากแบบมากเลยว่าจะขนมนุษย์ลงไปอยู่ได้เพราะเขาดูจนถึงแม้กระทั่งแบบไม่ใช่แค่เทคโนโลยีแล้วนะแต่เขาค้นพบลักษณะทางธรรมชาติบนดวงจันทร์ที่มีโอกาสมากๆที่จะเอาแบบมนุษย์ลงไปอยู่อย่างปลอดภัยให้มีชีวิตรอดได้ซึ่งในเดือนพฤษภาคม 2023 ค่ะจีนประกาศว่าวางแผนจะพามนุษย์ไปอยู่บนดวงจันทร์ให้ได้นะคะในปี 2030 ซึ่งแน่นอนว่าแผนเนี้ยไม่ใช่ว่าจะพามนุษย์แบบ
ไปเที่ยวไปเยี่ยมไปถ่ายรูปไปเก็บหินอะไรกลับมาแค่นั้นไม่ใช่นะคะแต่คือจะเอามนุษย์ไปอยู่บนดวงจันทร์แบบตั้งรกรากถิ่นฐานที่อยู่อาศัยแบบถาวรเลยทีนี้หลายคนคงสงสัยว่าจะไปอยู่บนดวงจันทร์มันจะอยู่ยังไงเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครเคยศึกษาเรื่องดวงจันทร์ใช่ไหมคะความที่มันอยู่ตรงนั้นอะเฮ้ยทุกอย่างมันโหดร้ายมากนะกับสิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะสิ่งมีชีวิตอันอ่อนแอที่เรียกว่ามนุษย์แบบนี้พื้นผิวของดวงจันทร์เนี่ยไม่มีชั้นบรรยากาศแบบโลกนะคะแปลว่าถ้ามีรังสีอะไรเข้ามาก็คือซัดเต็มใส่พื้นผิวดวงจันทร์เลยไม่มีชั้นบรรยากาศมากรองแบบโลกแล้วรังสีที่เป็นอันตรายกับมนุษย์นะคะก็ทุกรังสีแหละแต่รังสีนึงที่เขาพูดถึงคือรังสีคอสมิกแล้วก็พวกอุกกาบาตเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าโลกเรามีชั้นบรรยากาศอุกกาบาตเล็กๆมันก็จะมีแบบเข้ามาไม่ได้บ้างแหละแต่ถ้าใหญ่ก็คือฮัลโหล อาจจะเข้ามาได้นะพายุสุริยะค่ะอันเนี้ยความไม่มีชั้นบรรยากาศพายุสุริยะก็คือซัดเต็มได้เหมือนกันคือมันก็จะแบบมันไม่ได้โดนทีเดียวก็คงไม่รอดแล้วมั้งกลางวันก็คือร้อนแบบร้อนแผดเผาร้อนกว่านรกส่วนกลางคืนก็คือหนาวกว่าช่องฟรีซไปเลยจ้าเรียกว่าถ้าสงสัยไปอยู่ใจไม่รอดแน่ไม่รอดตั้งแต่อยู่ในยานอวกาศละแต่มันเป็นเพราะว่าจีนไปเจอลักษณะทางธรรมชาติที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าตรงนี้ใจว่ามันตื่นเต้นมากเลยนะคือไปเจอถ้ำบนพื้นผิวดวงจันทร์และไอ้ถ้ำเนี่ยแหละมันมีโอกาสที่จะเป็นกุญแจให้มนุษยชาติลงไปอาศัยอยู่ได้จริงๆเรื่องมันเริ่มมาตั้งแต่เมื่อ15 ปีที่แล้วนะคะยานสำรวจยานหนึ่งของญี่ปุ่นเนี่ยเขาโคจรรอบดวงจันทร์ใช่ปะแล้วก็ไปถ่ายรูปติดแบบหลุมอะไรแปลกๆบนดวงจันทร์มาซึ่งไอ้หลุมเนี่ยเขาก็ดูกันนะคะว่าแบบมันเป็นหลุมที่มองแล้วแบบมันลึกเข้าไปในดวงจันทร์เลยนี่หว่าแล้วพอยานมันแบบหมุนไปรอบดวงจันทร์นะก็ปรากฏว่าถ่ายรูปหลุมลักษณะเดียวกันนี้มาได้อีกมากกว่า200หลุมแล้วไอ้หลุมพวกนี้มันก็กลายเป็นเรื่องตื่นเต้นของประชากรโลกที่แบบชื่นชอบการดูอวกาศอะไรอย่างนี้กันเลยนะคะเพราะว่าหลุมมันไม่ใช่แบบรูปูเล็กๆมันคือหลุมแบบหลุมใหญ่มหึมาเลยที่มันแบบลงเข้าไปทั้งใหญ่แล้วมันก็ลึกมากๆแบบลึกลงไปในพื้นผิวใต้ดินของดวงจันทร์และมันเป็นหลุมที่มันเกิดขึ้นจากการกัดเซาะมานับพันล้านปีซึ่งหลุมเนี้ยมันเกิดจากลาวาค่ะนักวิทยาศาสตร์เขาก็เลยเรียกหลุมนี้กันว่าลาวาทูบก็คือดวงจันทร์เนี่ยตั้งแต่สมัยโบราณหลายพันล้านปีมาแล้วนะคะมันก็เคยมีภูเขาไฟเหมือนอย่างที่เราได้ยินเรื่องของโลกเรามาเนาะภูเขาไฟระเบิดมันก็เกิดเป็นลาวาใช่ไหมคะแล้วลาวามันก็คือไหลไปแล้วมันก็ทำให้แบบกัดเซาะลงไปในพื้นผิวเกิดเป็นหลุมขึ้นมาแล้วมันก็กลายเป็นแม่น้ำไฟค่ะไหลกัดเซาะลงไปในใต้ดินทำให้เกิดเป็นโพรงเป็นอุโมงค์แบบใหญ่ไหลไปเรื่อยๆนะคะส่วนลาวาเนี่ยมันก็จะค่อยๆเย็นตัวลงค่ะในส่วนของภายนอกเนี่ยมันจะเย็นตัวลงก่อนคือสมมติว่าเส้นแม่น้ำไฟมันใหญ่แบบนี้ใช่ไหมส่วนของภายนอกที่อยู่นอกสุดมันจะเย็นตัวก่อนพอมันเย็นตัวปุ๊บข้างนอกมันก็คือชั้นหินบะซอลต์ค่ะแล้วตัวลาวาที่มันอยู่ข้างในเนี่ยนะคะมันก็จะไหลต่อไปอีกค่ะแล้วมันก็ทำให้เกิดเป็นแบบเป็นโพรงเป็นถ้ำอะไรแบบถ้ำธรรมชาติซึ่งไอหินบะซอลต์ของชั้นลาวาที่มันแห้งมันเย็นตัวไปก่อนเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะคะเพราะว่านักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าไอชั้นหินบะซอลต์เนี่ยแหละมันก็จะทำให้ภายในอุโมงค์เนี้ยมีอุณหภูมิที่ค่อนข้างคงที่มากกว่าพื้นผิวภายนอกดวงจันทร์มากๆแล้วมันก็ทำหน้าที่แทนชั้นบรรยากาศโลกได้เลยก็คือป้องกันรังสีที่จะทำให้สิ่งมีชีวิตอ่อนแอแบบนี้ไม่รอดได้ทำให้อุโมงค์ที่เรียกว่าลาวาทูบเนี่ยนะคะมันจะกลายเป็นบังเกอร์ธรรมชาติที่มีความเป็นไปได้ว่าจะช่วยให้มนุษย์ลงไปตั้งถิ่นฐานในดวงจันทร์ได้ค่ะแล้วพอพูดอย่างเงี้ยไซก็นึกนะว่าแบบลงไปอยู่ในถ้ำหรอเหมือนมนุษย์โบราณเหรอใช้ชีวิตยังไงวะมันไม่น่าจะเวิร์กไหมแต่เขาทำภาพเปอร์สเปกทีฟมาให้ค่ะดูแล้วแบบซื้อนี่เลยค่ะเห็นไหมว่าโอ้โหถ้ามันเป็นแบบการผสมผสานความโมเดิร์นกับเทคโนโลยีลงไปในอุโมงค์ใต้ดินของดวงจันทร์แกห้องนอนโมเดิร์นแต่ผนังเป็นแบบหินบาซอลต์อะไรอย่างเงี้ยดูดีนะห้องรับแขกแบบมินิมอลแล้วก็ดูท
ธรรมชาติชอบอะซึ่งเขามีความคิดนะคะว่าไอ้ลาวาทูบเนี่ยเขาจะปิดผนึกค่ะคือไปที่ปากหลุมแล้วก็ปิดผนึกเลยนะคะเสร็จแล้วทีนี้ก็จะทำการอัดความดันเข้ามาในลาวาทูบนี้เพื่อที่จะให้มันมีชั้นบรรยากาศคล้ายโลกมากที่สุดเพื่อที่จะให้มนุษย์แบบสามารถหายใจได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วพอสภาพแวดล้อมอะไรใดๆมันเสถียรอุณหภูมิเสถียรอากาศเสถียรมันก็จะสามารถทำให้ปลูกพืชผักปลูกอาหารได้ค่ะเราก็จะสามารถตั้งระบบอย่างเช่นไฮโดรโปนิกหรือว่าเทคนิคการเกษตรชั้นสูงอื่นๆได้นะคะเพื่อที่จะปลูกอาหารขึ้นมาให้กับคนที่อาศัยอยู่ในนี้ให้กับนักบินเรียกว่าจะสามารถสร้างอาณานิคมที่พึ่งพาตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบได้เลยแปลว่าไม่ต้องอาศัยการเติมเสบียงจากแหล่งที่อื่นและไอ้อุโมงค์เนี้ยที่อยู่บนดวงจันทร์น่ะรู้ได้ยังไงเหรอคะว่าข้างในมันเป็นยังไงก็เขาก็มีเทคโนโลยีไงซึ่งเทคโนโลยีมันใช้ยังไงบ้างในดีเทลไซไม่รู้หรอกนะแต่เขาก็มีบอกอย่างเช่นว่าใช้เทคโนโลยีเสียงสะท้อนจากเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Silent Orbiter อยากรู้มันทำงานยังไงไปเซิร์ชหาเอาแล้วก็มีพวกสแกนเนอร์เลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยที่จะสามารถเข้าไปแล้วก็ส่องดูว่าแบบลักษณะพื้นผิวถ้ำมันซับซ้อนยังไงนะนอกจากนี้เขาก็มีส่งแบบหุ่นยนต์เล็กๆเอาไปกลิ้งในถ้ำคือสำรวจหมดแหละว่าแบบมันจะหน้าตาเป็นยังไงหุ่นยนต์นี้ก็กลิ้งใส่ลงไปแล้วมันก็คงจะสแกนออกมาละมั้งแล้วก็มีใช้เทคนิคสแกนเป็น 3D ให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถเห็นรูปร่างของไอ้เจ้าลาวาทูบเนี่ยมันแบบ 3D เลยซึ่งจีนก็มีโครงการที่จะส่งหุ่นยนต์ไปเพิ่มด้วยนะเพื่อที่จะสำรวจถ้ำเนี่ยแบบเอาให้ทั่วเอาให้มั่นใจว่ามันแบบมันแข็งแรงปลอดภัยมันไม่ถล่มลงมาแน่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วหุ่นยนต์ที่เขาจะส่งไปตัวนี้ก็น่ารักดีเหมือนกันนะมันเป็นตัวแบบกระโดดเพราะเขาบอกว่าดวงจันทร์มัน 0G ใช่ปะไม่มีแรงโน้มถ่วงเพราะฉะนั้นเอาตัวที่มันกระโดดนี่แหละมันเวิร์กกับดวงจันทร์เพราะว่ามันไม่มีแรงโน้มถ่วงแล้วทั้งหมดทั้งมวลที่จีนเขาค้นพบเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเห็นไหมล่ะการที่จีนบอกว่าจะเอามนุษย์ไปอยู่บนดวงจันทร์ให้มีชีวิตรอดได้เนี่ยคือแบบไม่ได้ทำแบบไม่มี reference นะคือมี reference ไงว่าแบบนี่ไงเราเจอถ้ำก็แปลว่าถ้ำมีโอกาสมากๆที่มนุษย์จะแบบมีชีวิตอยู่รอดได้เพราะ reference ที่ว่าเนี่ยก็คือมนุษย์เหมือนกันในยุคดึกดำบรรพ์เคยได้ยินคำว่ามนุษย์ถ้ำไหมล่ะใช่บรรพบุรุษของมนุษย์เราก็อาศัยอยู่ในถ้ำไงนี่ไงเป็น reference อย่างดีเลยซึ่งมีการสำรวจให้ดูนะคะว่าลาวาทูบบนดวงจันทร์มันมีความคล้ายคลึงกับลาวาทูบในโลกเราก็มีลาวาทูบค่ะก็คือถ้ำที่เกิดจากการกัดเซาะของลาวาอย่างที่ฮาวายนะคะชื่อว่าคาซูมุระเคฟเนี่ยเป็นลาวาทูบที่ยาวที่สุดที่รู้จักบนโลกค่ะยาวกว่า40ไมล์เหมือนบนดวงจันทร์เลยอ่ะหาข้อมูลได้ประมาณนี้เริ่มอยากรู้แล้วว่าจีนยังไงต่อไซก็เลยไปเปิดหาข้อมูลนะคะเปิดตอนแรกก็หาไปเจอเว็บของจีนเลยค่ะของรัฐบาลจีนเลย China National Space Administration เปิดมาโอ้โหมันดีมากอ่านไม่ออกก็เลยถ่ายรูปมันไปนะคะถ่ายไปก็เจอรูปนี้ป้ายข้างหลังเขียนว่าไงนะเขียนว่า International Lunar Research Station ลองดูอีกทีตึ๊กโอเคคีย์เวิร์ดนี้นะไปหาก็เจอเป็นภาษาอังกฤษแล้วค่ะก็ยังชั่วหน่อยเดี๋ยวไม่มีอะไรมาเล่าต่อเราก็เลยไปเจอเปเปอร์เป็นภาษาอังกฤษนี่อันนี้เลยชื่อว่า International Lunar Research Station เนี่ยแหละคือเขาก็เขียนไว้หมดเลยนะว่าจะใช้เทคโนโลยีอะไรบ้างจะส่งจรวดหน้าตาแบบไหนไปบ้างตอนนี้นักวิทยาศาสตร์กำลังทำอะไรอยู่แล้วพอไปถึงดวงจันทร์มิชชั่น1 2 3 4เขาจะทำอะไรบ้างมันต้องทำคลิปเพิ่มรายละเอียดมันเยอะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ลองไปอ่านเองดูแต่ว่าสรุปสั้นๆนะคะก็คือโครงการที่จะไปดวงจันทร์ของจีนตอนนี้ถ้าพูดถึงฉางลูน่าโปรแกรมตอนนี้มันไปถึงฉาง8แล้วนะคะซึ่งฉาง8เนี่ยบอกว่าประเทศจีนตั้งใจว่าจะไปดวงจันทร์นะแล้วบอกเลยว่าจะไปที่ขั้วโลกใต้ของดวงจันทร์ค่ะเพราะว่าตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่มีคล้ายๆน้ำผุดซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าจะทำให้มันกลายเป็นน้ำได้
แล้วการไปของจีนครั้งนี้เนี่ยนะคะจะไปพร้อมเครื่อง 3D Printing ที่จีนคิดค้นขึ้นมาค่ะว่าไอ้เครื่องนี้เนี่ยนะสามารถที่จะใส่อิฐหินดินของดวงจันทร์นะใส่ลงไปในเครื่องปรินเตอร์นี้นะแล้วให้มันปริ้นออกมาเป็นแบบเป็นอะไรก็ว่าไปที่ต้องใช้อ่ะแล้วจะสร้างเป็นศูนย์วิจัยบนดวงจันทร์ได้เลยค่ะซึ่งในโครงการนี้ฉางเอ๋อ8เนี่ยนะคะจีนจะเป็นคนนำร่องเพื่อที่จะแบบขนเทคโนโลยีอะไรต่างๆนานาไปลงบนดวงจันทร์ใช่แต่จีนบอกเลยนะคะว่าไม่ได้จะทำคนเดียวนะเวลคัมค่ะยินดีต้อนรับพาร์ทเนอร์ใครอยากจะไปเป็นพาร์ทเนอร์กับจีนนะคะรัฐบาลจีนเขาก็เวลคัมค่ะแล้วหนึ่งในนั้นนะประเทศไทยอยู่ในโครงการด้วยซึ่งที่สายเล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นการย้ายมนุษย์ไปอยู่ดาวอังคารหรือว่าไปอยู่ดวงจันทร์มันก็ฟังดูเป็นเรื่องของความไฮเทคโนโลยีหนังไซไฟสุดๆเลยใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเรื่องของการที่จะให้มนุษยชาติเผ่าพันธุ์ของเรามีชีวิตอยู่รอดไปได้มันเป็นเรื่องที่ย้อนไปสู่อดีตการของบรรพบุรุษมนุษย์ที่ครั้งหนึ่งใครจะไปรู้ว่าเราอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นมาจากโลกใบนี้ก็ได้นะเราอาจจะเคยย้ายมาจากที่อื่นเหมือนกันแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำจนกระทั่งถ้ำเนี่ยในโลกมนุษย์มันก็คือกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่แห่งความปลอดภัยที่ทำให้มนุษย์รุ่นแรกเจริญเติบโตขยายเผ่าพันธุ์ขึ้นมาได้จนกระทั่งมีเราจนถึงในทุกวันนี้แล้ววันนี้พวกเรากำลังมองกลับไปบนดวงจันทร์แล้วก็ถูกดึงดูดกลับไปหาอะไรบางอย่างที่มันจะมาคุ้มหัวคุ้มภัยให้เราสามารถมีชีวิตรอดต่อไปได้พวกเราเนี่ยมีโอกาสมากๆเลยนะคะที่จะได้เป็นประจักษ์พยานว่ามนุษยชาติเนี่ยจำเป็นจะต้องอพยพย้ายถิ่นฐานออกไปดาวดวงอื่นกันจริงหรือเปล่าแล้วระหว่างชาติมหาอำนาจ2ประเทศใครจะได้ไปแตะก่อนกันจะได้ไปอยู่บนดวงจันทร์หรือจะได้ไปอยู่บนดาวอังคารก่อนคนคนหนึ่งจะต้องทำมาหากินมีเงินมากขนาดไหนถึงจะมีโอกาสรอดจากยุคมืดในโลกของตัวเองแล้วก็ย้ายไปอยู่ดาวดวงอื่นได้แต่มันก็มีเรื่องนึงนะคะที่ส่วนตัวทรายรู้สึกว่าก็น่ากังวลอยู่เหมือนกันสำหรับประเทศจีนถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะไปถึงดวงจันทร์ครอบครองปักธงสร้างอาณานิคมได้ก่อนท้องฟ้าในโลกของเราเนี่ยมันอาจจะไม่โรแมนติกเหมือนเดิมเพราะถ้าเกิดว่าวันไหนเรามานอนดูท้องฟ้าเราอาจจะเห็นว่าดวงจันทร์มันจะเรียกว่าดวงจันทร์ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าถ้าจีนครอบครองได้เมื่อไหร่เราอาจจะต้องเรียกมันว่าดวงจีน